สวัสดีครับเฮียอินทะครับผมพบกับเจเอิงเช่นเคยนะฮะตอนนี้ก็ EP 3แล้วนะฮะใช่ก็เป็นไฮไลท์เหมือนเดิมครับผมซึ่งทีมงานคัดซีนมาให้พวกเราเรียบร้อยแล้วครับผมก็ไม่เสียเวลาครับผมดูได้เลย รถคันนี้สีชมพูนี่ คือโหดอ่ะคือ คืนนี้รอดู สา ซี ย น โหดมาก ซีนที่แบบนั่งขับรถอยู่ที่จะไปหายบอมอ่ะ อ๋อนั่นEP ข้ แบ อบ ความเชิงชู้สาวทั้ง ก นั้น ลางๆ เล เลย ยครับ อืม ซีนนี้ก็ตลก เฮียตื่นขึ้นมาคุยกันเดี๋ยวนี้ แล้วขา คือดูไม่โกรธอ่ะดูไม่หึงเท่าไหร่ ขา ดูติดเล่น ก็สตาร์ทำไมเป็นคนแบบนี้วะโคตรเลวโคตรจะเลว โคตรจะเลว คือเฮียอิน ข้อความพวกนี้ ทำจินอ่ะ คนคุยช่วงเลิกกับแฟนอ่ะ ส่วนใหญ่วันไหนแล้วก็ชม แบดบอย วันไหนจบ มึงดูดิมึงไม่เคยตอบเลยไหม คือเนี่ยจะเป็นข้อดีหรือ หมดแชท ไม่ มึง ใช่ ไม่บ ข้อ ริสุ ดี ทธิ์ด้วยนะ นี่เนี่ยจะส่งให้เลยสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์นอนเลยแล้ว มองไม่ได้เงิน งั้นมามอร์นิ่งคิสหน่อย หน้าตบอ่ะ ในหัวนี่คิดว่า เฮียต้อง ต บอก เลย ให้หมดก่อน ครับเดี๋ยวบล็อกให้ตอนนี้เลย คนนี้บล็อก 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 คนนี้ก็บล็อกบล็อก อืม หน้าตบ คือเก็บกดมาก หายก่อนแล้วใช่ไหม ไม่หาย น้องอยากกินส้มตำแล้ว งั้นกินที่ท่าน้ำนนท์ไหมใกล้บ้านกูพอดี กูจะได้เก็บของมาอยู่ที่นี่ด้วย มาทำไมรักก็ไม่ต้องมาที่นี่ก็ขับ นะครับ ถ้าพี่ชีก็ลอยมาเหมือนกันซีนหนึง มีรักหรอก รับมึงจะได้เชื่อใจกูไงมึงจะได้รู้ว่ากูมีแค่มึงคนเดียว อีกอย่าง กูอยากดูร้านตอนรีโนเวทด้วย กูขี้เกียจขับรถไปมาอยู่ที่นี่ก็น่าจะดีเหมือนกัน น้องอยากกินส้มตำแล้ว เดี๋ยวพี่ตามให้เลย นี่ชอบท่าเลย ท่านี้คือแบบไวรัล ใครโทรมา กิ๊ก รอเล่นค่ะ เพื่อนกูไปไหน คือ นี่ ช้าจริงๆเลย เป็นซีนที่ เมื่อกี้หลุดขำจริงนะยิ้มขึ้นมาเพราะว่าตอนแรกนึกว่าหมดแล้วแล้วพี่ซีบอกวอลมายิ้มขึ้นไปยิ้มขึ้นไปขึ้นไปดึงหูมาขึ้นไปดึงหูมากันตามนั้น ครับผมซีนต่อไปเลยฮะ อ๋อ เฮียซื้อหนังสืออะไรมา ยามเช้าของเราที่สดใส คัมภีร์โบราณเล่มแรก ว่าแล้วเชียว พิวเล่มแรก ขาหยิบถุงหอมในรถที่ซื้อมาเมื่อวานที่หน่อยสิ โอ้เฮียน้องแค่จะกินลูกชิ้นแค่เนี้ย ถึงกับเรียกหาถุงหอมเลยหรือไง บ้าอุ้ยเปลี่ยนอยู่แล้วมันเก่ามันไม่เหลือกี่แล้วเนี่ย คือทรงลุงมากใส่ชุดอะ อีกเวอร์ชันหนึ่ง ขอบคุณค่ะ โอ้ยไหนแกะได้เนี่ยมันนี่ มึงมันยักษ์เขียวทรงพลัง ก่อนลงรถเมื่อกี้ยังทำตัวเหมือนกูปุ๊กปิ๊กอยู่เลย ปุกปีกก็ปุกปีกค่ะขึ้นรถกันนะคะ ตำซั่วแล้วหนึ่ง ใส่ใจ แล้วตำป่าเนี่ยเขาใส่อะไรบ้าง ก็มีไม้สัก ไม้พยุง ไม้มะค่าหางเสืออีกนิดหน่อย อันนี้เฮียกวนตีนน้องก็ไปละ ตีนหรอกจะเอาตีนไก่ทอด เดี๋ยว เอาข้าวเหนียวเนาะ คนอิน เฮีย
สงสัยคอจะแห้งงั้นเอาต้มแซ่บกระดูกอ่อนด้วยแล้วกัน นี่เฮียกวนตีนน้องก็ไปแล้วนะปวดหัวแล้วเนี่ยอะไรมันจะมีท่าทางกูเป็นเมนูอาหารเก่งขนาดนั้น อินทะน้อยอินทะอยากจะโบกสักป้าขนาดนั้นแต่ ก็มาดิ ครับหมูครับหมีแคปดูหน่อย คือ นี่ครับ คือพี่ชีอ่ะ คือพี่ชีอ่ะ แล้วจังหวะช่วงนั้นเพลงนี้ก็กำลังมาด้วยนะ ปกติ ร้องกันตลอด ทุกคนปะ พี่ชีอะ ไม่นะถ้าเฉพาะกับคนพิเศษ โอ้โหหน้าเฟดไม่มีผู้ชายเลยน้อง พวกน้องเขาน่ารัก จ้าเป็นยุ้ยเหรอญาติดีแล้วอะพี่น้องเยอะจริงๆกูก็น้อง สู้มึงไม่ได้สักคน ขอความจริง กูชอบ ก็น้องเขาน่ารัก ก็น้องเขาน่ารักอะ อืมทรงผมเฮียทรงหมวกกันน็อกก็จริง แต่มันกันหมัดน็อกของกูไม่ได้หรอก ใจเย็นก่อนนะ คือมีสลบอ่ะ ไม่ใช้ โดน ความรุนแรงนะครับนั่งรอหนูนะ ตัวใหญ่จริง อืม ตอนนั้นเหนื่อยจำไอคอนนี้อยู่คอนที่จะวางกับข้าว นี่ของเงินเอิงค่ะ เยอะมากกับข้าวมาเสิร์ฟที ให้หมูยอเลยนะ อืมแล้วบ้านเฮียมีใครอยู่บ้าง ก็น่าจะคุณแม่กับน้องชายอะ แล้วแม่ดุไหม ใจดีที่สุด แล้วที่บ้านเฮียมีพี่น้องกี่คน 3 คนน่ะอ้นอินอ๋อง องอินออง ผู้ชายหมดเลยมึงอะ คุณลูกคนเดียว พ่อห่วงมาก ตายแล้ว กูทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกพ่อไปแล้วอะกูจะโดนลูกปืนยิงไหมเนี่ย พ่อกูมีปืนลูกซองนะคะ แล้วพ่อกูต้องรู้เรื่องนี้แน่พอตเตอร์ งั้นกูเรียกแท็กซี่ส่งมึงตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคน้องไปก็ได้ พูดเล่นค่ะ ใจเย็นแล้วนั่งลงก่อนนะคะดูเล็ก ถามจริง พ่อห่วงมากไหม ถ้าเฮียจะจีบพ่อจะว่าไง เสี่ยงโดนลูกปืนเฮียก็จะยอม ถ้าได้น้องมาเคียงคู่กัน นี่คนหรือว่านางฟ้านางสวรรค์สวย น่ารัก คือลอย บทชมโฉมทั้งอำเภอก็สู้เธอไม่ได้ เฮ้ยกูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรละไอเฮียไม่คือผู้ชายไร้กาจต่อหน้าคนอื่นทำเป็นพ่อพักกับกูนะทำหูทำตาแพรว ด่าในใจโดนง่ำ10 ดอก ๆเฮ้อ เลิกเล่นก็ได้มาความจริง พ่อห่วงมากแค่ไหน คุณจะได้เตรียมใจจะประกันชีวิต ถ้าพ่อห่วงอะน้องคงไม่แลดแบบนี้หรอก แล้วพ่อรู้ไหมว่าเป็นอ่ะ รู้เขารู้หมดแหละ คือคุยยาวมาก เขาก็ จริ รู้ งหลายซีน เขาไล่บอมจะตาย นั่งคุยอันนี้ คือ เฮียไม่กินผักไม่ใช่หรอ คมคืน มันข่มขืนไงไม่เชื่อไหมกูเจ็บปวดจนไม่รู้ว่า ไอ้ถั่วนี่มันเหม็นเลย งง เวอร์เวอร์ มะละกอ เป็นผักเฮียไม่กินผักไม่ใช่หรอ หนูคะยังจะบอกให้นะมะละกอเป็นผลไม้ค่ะ เหรอ แล้วก็ผลไม้ เหรอมะละกอ คิดมากปะเนี่ย เรื่องแฟนเก่ามึงไงนะ ขอโทษ ทีหลังจะไม่พูดถึงอีก กูไม่รู้นะว่ามึงจะเจออะไรก่อนมันเจอกูอะแต่ถ้าเป็นของกูแล้ว ก็คือเป็นของกูปืนนี้มึงโดนงำแน่ งาม งามทุกวันงามทุก EP ชอบเลยอ่ะ27เลยครับ
ถึงบ้านละนี่ นี่คือซีนแรก คิวหนึ่งซีนแรก ซีน1 คิว 1แม่ครับ อินมาแล้วครับ พาน้องมาด้วยนะ ไม่เคยมีใครพากูมาที่บ้านเลยว่ะ แต่เฮียอิน พากูมาที่บ้านคนแรกทำตัวไม่ถูกเลยว่ะโคตรจะเลิศ โคตรจี เออ อะ คือฮีอินนะ แสงคอนทราสต์นี่แสงสมจริง คุณแม่ครับ อินมาแล้วครับพาน้องมาด้วยครับ อันนี้นี่ตกใจ สวัสดีครับคุณแม่ ลูกเอิงใช่ไหมอืมเหมือนกับที่อินเล่าเปรียบเลย แม่ครับ อ้าว มีพัสดุผมมาไหมครับ นู่นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะอ่ะแล้วนี่พวกเราอ่ะกินอะไรกันมาหรือยัง วันเนี้ยแม่ลองทำบราวนี่ เดี๋ยวลองชิมกันหน่อยนะ อินไปเอาพัสดุก่อนนะครับ คุณแม่ให้เอิ้มชิมก่อนได้เลยครับนะครับ แล้วน้องอ่องอยู่ไหนล่ะครับ ก็อยู่ข้างบนน่ะสิ แม่ทำขนมทีไรอ่ะ ชอบหนีขึ้นห้องทุกทีเลย รายนั้นไม่ชอบกินของหวาน ไม่แปลกที่น้องมันจะหนีครับแม่ แต่นะฮะชอบแน่นอน อืม ครับ งั้นเดี๋ยววันเนี้ยเรามาชิมฝีมือแม่หน่อยนะ เดี๋ยวผมช่วยทำนะคุณแม่ นี่สักเลย กล้ามใหญ่ดีจังลูกท่าทางจะแรงดี ครับ อุ๊ย น่าจะสุกแล้วอืม คือทำของหวานเก่งมาก เออแล้วจริงหรือเปล่าลูก ที่อินเล่าว่าเราอ่ะ ชอบนำหน้านาคอ่ะ อ่ะ เอ่อครับ อย่างนี้เหรอครับ ดีลูกดี แบบเนี้ยแหละ สีสันกำลังดี แม่ชอบ เนี่ย แม่บังคับให้ตาอ้น อินแล้วก็อ๋องเนี่ย เต้นทีไรอ่ะ ชอบทำมึนเดินทื่อใส่อุ๊ยไม่มีสีสันเอาซะเลย เหลือแต่คนเดียวนั่นแหละที่ทำทุกอย่าง แต่ผมอยากเห็นเฮียอินเขาเต้นบ้างครับ โอ้ยยา เต้ ก นให้ดูแล้วกัน แล้ว ที่ รู้ ร้าน ไหมว่าสมัยก่อนตอนเรียนเนี่ย อีปิมทุกเป็นเดือนมหาลัยด้วยนะ เหรอครับ อืม แค่เป็นเดือนมหาลัย ชิ้นหนึ่งกินไปด้วย แม่ก็เล่าไปด้วย อืม อร่อยไหม ดูแบบแม่ที่ อยากกินไปนิดเดียวเนี่ย เจี๊ยบเลยครับคุณแม่ อร่อยใช่ไหมล่ะ ครับ สูตรเรื่องเต้นเนี่ย อินมันจะได้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนซะเมื่อไหร่อ่ะ ที่จะเต้นทื่อๆเหมือนตาอินอ่ะ นะเล่าอะไรน้องฟังนะเนี่ย เมื่อกี้เห็นนะกะจะเปิดเวทีลิเกโชว์แม่กูเลยเหรอ นี่นะก็เฮียนั่นแหละเอาเรื่องน้องไปเล่าให้แม่ฟังเฮียเบานี่ไหม ไม่ดีกว่าครับพี่ขอเอาพัสดุไปเก็บก่อนดีกว่า ต้องเอาของไปเก็บไง นี่ อินกินบ่อยแล้วแม่ โอ้ยชิมบราวนี่ของแม่ก่อน โอ้ยไม่เป็นไร ครับคุณแม่เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าเฮียอินเขาเป็นเดือนมหาลัยอะครับเฮียอินเขาหล่อเป็นเดือนมหาลัยก็ถูกแล้วนะครับคุณแม่ แล้วเอิ้งคิดว่า
อินอ่ะหล่อหรือเปล่าล่ะ เวลาตัดผมทีไรอ่ะโอ๊ยไม่เคยฟังแม่เลย ขัดใจตลอด ขอบใจทุกคน เฮียอินเขาเป็นสายแฟชั่นนะครับ ก็เป็นกิมมิคของเขา เป็นตัวของตัวเองดีครับคุณแม่ โอ๊ยเอาแต่ใจตัวเองตลอด เหรอครับเฮียต้องบล็อกให้หมดก่อน ครับเดี๋ยวบอกให้ตอนนี้เลย เฮียเปิดประตู ได้เลยครับ คุณหนูเอิง แต่เวลาเฮียอินอยู่กับเอิงอ่ะต้องตามใจเอิงอยากเลยนะครับ ใช่สิ เขารักหนู กินปุ๊บกินเยอะ อ้าวซีนต่อไป อ๋อ ซีนนี้ นอนได้เลยตอนเนี้ย โอ้ยบ้านกูแล้วเหนื่อยปะ สนุกดีนะ คือบรรยากาศครึ้มฝนมากเลยคือวันก่อนเห็นป้ายทะเบียนอันเนี้ย6เป็นรถตู้ไม่รู้รถพี่ชีนปะไม่ใช่เหรอ ไม่ 69 แม่นี่ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ ไม่ อันนี้เป็นทำมาสำหรับพาย ที่มันเจอจริงแล้วป้ายทะเบียนเลข69อะแบบเป็นรถตู้ก็เลยแบบเฮ้ยเหมือนเลยเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายทะเบียนดิ ซื้อเลยซื้อ 6969นี่ ซื้อเลย เฮีย ยังไม่ถึงจังหวะยังไม่ถึงเวลา ขอน้องตรงนี้เลยอ่ะ จะขอน้องต้องขอที่ทะเล เท่านั้น อ่ะ โซคิวนะเนี่ย โซคิว ของใครอ่ะ น้องรู้สึกอยากได้นะเนี่ย ซื้อที่ไหนเหรอเฮีย สมุดเล่มนี้เป็นของเรา ซื้อให้เหรอ ก็ เอาไว้บันทึกเรื่องราวที่เรามีร่วมกันไง ที่ได้ไปด้วยกัน มือที่กินด้วยกัน เวลาที่ครบ ประมาณนี้ ยังเก็บใบเซียมซีไว้ปะตอนที่เราเจอกันครั้งแรกอะ น่าจะยังอยู่นะ เหมือนที่อยู่ในกระเป๋าเดินทางอ่ะ หาให้หน่อยดิ จะมาแปะในสมุดอะเป็นบันทึกตอนที่เราเจอครั้งแรกไง ได้ แล้วของเฮียล่ะ เอามานะอยู่ในกระเป๋า มีใบเสร็จร้านชาบูด้วยนะ เป็นบันทึกมื้อแรกที่เรากินด้วยกันเนี่ย งั้นคืนนี้ทำสมุดกันนะ น้องจะเขียนได้ว่า คุณแม่น่ารักอ่องคนตีน อีพีสามนี่คือนั่นเป็น แต่ คือแบบ นิสั เล่าย เรื่อง ดี ขึ้นนิดนึง ส่วนพี่อารยะสุดเท่อืม แต่ EP สี่บอกเลยว่า สนุก สุดเลย สมุดเล่มนี้ ต้องเต็มไปด้วยเรื่องราวของเรา แล้วมันจะไม่ใช่เล่มสุดท้ายแน่ คิวหนึ่งที่ขมขื่น กลับบ้านเรากัน ชอบซีนคือโลเคชั่นตรงเนี้ยโคตรดี บ้านของต่อ โอ้จริงนะร้านมึงมีกี่ทางเข้าวะ อันนี้จริง อันนี้น่าจะลอยทางเข้า คือร้านใหญ่มาก เที่ยวของเขาเก็บในร้าน ไม่ เล ติ ย ดถนน น้องปวดหลัง น้องไม่ก้ม ค่ะหนูเอิ้งสั่งอะไรเฮีย เฮียก็ยินดีทำให้นั้นนะคะ แม้ข้าวของจะเต็มมือจนอาจสะดุดล้มรถชนขาขาดเฮียก็จะทำ
ราะว่ารัก ฉันจึงยอม นอกจากขี้วอลแหวนนี่ยังควรตีนอีกโอ้ยหนักจังเลยเนี่ยเที่ยวแบกบ้านมาเลยเนี่ยน้องก็ตัวเล็กแค่เนี้ยจะยกคนเดียวไหวได้ไง ตัวเล็กแข็ง ตัวเล็กแค่นี้ นี่คือตัวแค่ไหนวะ กล้ามเท่าหัวเด็กหรือว่าลูกมะพร้าวน้ำหอม ตัวใหญ่ เอว26อก35ถามหน่อยจ้ะพี่ ชอบมาชอบมา ชอบค่ะ สีนี้หน้าวิชีก็ลอยมา ชอบคา เห็นแล้วอยากจะจัดสัก10 อ๋อถ้าจะบอกว่า10 ดอก ก็หยุดเนาะคืนก่อน3 ดอกก็คาอกน้องกูละน้องเหนียวตัวเนี่ยอยากอาบน้ำเชิง เอาชิวม ไอ้หน้าอดเอ้ใคร มันไม่ใช่เรื่องของมึง แฟนใหม่มึงเหรอ โคตร มึง ตึง กลับมาเหยียบที่นี่ทำไม ก็เห็นมึงเปลี่ยนชื่อร้านในเพจ ก็เลยลองเข้ามาดู เดี๋ยวนี้มึงล็อกประตูบ้าน ตึง เลยเหรอ จริง ทั้งเฮีย มึง อิน กลับไปเถอะ ผั อ ว ย่าให้ เก่า กูรู้ ผัว สึก ใหม่ แย่ไปมากกว่านี้เลย ต่างคนต่างอยู่ อืม กูลืมไปแล้วบอก มึงแน่ใจเหรอว่ามึงลืมได้จริงอะกูไม่เชื่อหรอก มึงได้ไอ้หน้าอ่อนนี้เรียง เอาใครหน้าอ่อนวะ จะ มัน เหลือ ไม่ใช่เรื่องของมึง ฮะใครหน้าอ่อนก็ใครหน้าอ่อนอย่ามาแตะกูนะเว้ยเอ้า ด้วยกันเล เอ้ย ย แต่ อะ อุ้ยแต่กระเด็นไกลกว่านะ โอ้โห อืม คนละไซส์อ่ะ แต่หัวคือต้องชนเสาไง กลับไปซะ เออ ตามบีทตามบีท ไม่อยากมาเหยียบที่นี่อีก อืมคิดว่าตัวใหญ่จะทำอะไรก็ได้ อย่าโผล่หัวมาอีก เอ เล อย พี่ป้อม เนี่ย เข้าบ้านเป็นไรไหมเนี่ย ผิดอะไรอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดเลย อ้าวจบแล้วเหรอโอ้โห นี่รีแคปซีนนี้เลย อ่ะ คือถ้าชอบซีนเนี่ยผมชอบซีนนี้เพราะว่ามันเห็นความคอนทราสต์กันแบบชัดเจนแบบตอนแรกที่กำลังแบบสนุกคอมเมดี้เลยแล้วพอเจอหน้าแบบบอมแล้วรู้สึกว่าทุกคนก็มูดเปลี่ยนมูดมันดูเปลี่ยนได้ชัดเจนก็เลยรู้สึกว่ามี2มูดอยู่ในซีนเดียวกันก็แบบเห็นเป็นไดนามิกต่างๆมากขึ้น ใช่ส่วนของผมน่าจะชอบซีนที่พูดถึงเรื่องสมุดบันทึกที่อยู่ท้ายรถเพราะว่าจริงๆรู้สึกชอบตั้งแต่มันเป็นนิยายใช่ก็คือเราอ่านนิยายก่อนเรารู้ว่าแบบซีนนี้เป็นยังไง แล้วก็แบบพอเป็นบทแล้วเราแบบเวิร์กช็อปกันแบบก็รู้สึกว่าแบบชอบซีนนี้พอมาเล่นจริงก็แบบผมรู้สึกแบบอินไปกับมันแล้วก็ชอบมากครับผม โอเคฮะ ก็นี่ก็ EP 3 แล้วนะฮะทุกคนก็สามารถดูชมเชยได้ที่ True Vision Now นะครับ เวลา 2 ทุ่มตรงทุกวันอังคารที่ True Vision Now นะครับ ครับผมฝากด้วยครับ